สวัสดีครับช่างแต่ผมครับวันนี้ช่างแต่ผมเงื้อจะมาต่อพัดลมอะไรนะฮะเอาจริงแอคชั่นสวัสดีครับช่างแต่ผมครับวันนี้ช่างแต่ผมจะพามาซ่อมไม่ใช่มาซ่อมดิเอาไหม3 2 1แอคชั่นสวัสดีครับช่างแต่ผมครับวันนี้ช่างแต่ผมจะมาเปลี่ยนขดลวดมอเตอร์ใหม่ให้พี่ซีสรุปแล้วคลิปนี้คุณจะทำได้ไหมหลังจากที่ผมซื้อมอเตอร์มาเปลี่ยนใหม่แล้วครับตัวนี้เป็นมอเตอร์16 นิ้วนะครับก็มอเตอร์ขดลวดนะครับประมาณนั้นแหละครับแล้วเราจะมาต่อสายขดลวดใหม่ให้กับพัดลมตัวเก่าของเรานะครับให้แรงยิ่งกว่าเดิมแล้วก็จะมีสายมา 3-4 เส้นนะครับวิธีการต่อเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะครับมาดูกันช่วงหน้าวันนี้ก็พัดลมฮาตาลินะครับอันนี้ก็ซื้อมา130 บาทนะครับซึ่งบ้านหม้อนะครับจะมีขายโอเคนะลุยเลยครับผมกับผมหลังจากอะไรกันหลังจากที่เราทอดดากมันออกมาแล้วครับเราก็แงะอย่างนี้นะครับกดเบาๆนะครับก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับเวลาดึงออกนะครับมือจับนี้นะครับเราก็ค่อยดึงออกนี้โอเคดึงออกมาแล้วเวลาเราเปลี่ยนขดลวดทำไมเราต้องดึงตูดมันออกก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องดูสายครับว่าสายข้างในนี่ครับมันมีเส้นสีอะไรบ้างนะครับเราก็ถอดน็อตออกทั้ง3 ตัวนะครับนี่เราไฟมาเริ่มมันมืดไฟครับผมหลังจากที่เราถอดดากถอดตูดมันออกมาแล้วครับแล้วก็จะมี2 สายเช่นเดิมครับสายไฟบ้านเส้นนี้นะครับเข้าตรงนี้นะครับเป็นทัดบายยาวๆอย่างนี้นะครับแล้วก็มีเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับเป็นสายขดลวดครับแล้วก็จะมีสีขาวเป็นสายเข้าไฟบ้านอีกเส้นหนึ่งนะครับคือเส้นนี้นะครับทีนี้เวลาเราซื้อขดลวดมาใหม่นะครับเราก็ตัดแค่4 เส้นนี้นะครับ4 เส้นของที่มาจากขดลวดนะครับก็คือ4 เส้นนี้นะครับว่าแล้วก็ตัดเลยนะครับโอเคนะครับตัวนี้โอเคเดี๋ยวก่อนนะเพิ่งตัดนะครับเพราะว่าเราซื้อขดลวดตัวใหม่มานะครับสายมันสั้นนะครับไม่สามารถที่จะเราเผื่อไว้นะครับ พอสายตัวนี้สั้นนะครับแต่พัดลมตัวนี้เป็นรุ่นคอยาวแบบนี้นะครับนี่รุ่นยาวนี้นะครับเราต้องเผื่อสายไว้นะครับเราก็ดึงตรงนี้นะครับมาเยอะๆหน่อยครับดึงมาครับเดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งดึงนะครับโอ้ยดึงไม้ยังหายไปแล้วครับโอเคไม่เป็นไรครับโอ้โหถ้าจะยากครับทีนี้ครับเราดึงออกมาอย่างนี้แล้วนะครับเรารู้ว่าเรายังไม่ต้องตัดก็ได้นะครับแต่ว่าเราเมากดสายกดลวดนะครับตัวขมวดนี้เป็นสายไฟสีขาวนี่นะครับสายไฟบ้านนะครับสีขาวเป็นสายไฟบ้านจากเส้นนี้นะครับที่ก็ขมวดไว้โอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะกลี่ออกนะครับเสร็จแล้วผมจะไปแย่มาข้างนู้นนะครับครับเพื่อนครับก็เวลาเราสอดนะครับเราสอดเข้ามาในข้างในนี้นะครับเสร็จแล้วก็ดันเข้าไปนะครับดันให้สุดสายก่อนนะครับเราดันไปให้สุดสายจนรู้สึกว่าติดอะไรสักอย่างนะครับโอเคนะครับทีนี้เราก็ตรงนี้หาอะไรมามัดไว้ก่อนนะครับกันมันขาดนะครับเชือกอะไรก็ได้นะครับครับเพื่อนครับหลังจากที่ผมสอดสายตัวนี้เข้าไปแล้วครับปรากฏว่าสอดเข้าไปแล้วมันสั้นนะครับผมก็เลยตัดออกนะครับผมก็ตัดออกนี่ครับผมตัดออกนะครับตัดตรงนี้ออกเสร็จแล้วผมก็ปอกสายตรงนี้นะครับทีนี้สายตัวเดิมที่ยาวมางี้นะครับผมก็ยังไม่เอาออกนะครับก็จะต่อตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเราตรงนี้เข้าไปนะครับเวลาดึงคอขึ้นนะครับจะทำให้เกิดปัญหาสายติดนะครับก็เลยจะต่อตรงนี้นะครับทีนี้วิธีการต่อง่ายมากนะครับเราก็มาดูตัวนี้นะครับนี่ครับดูที่ตัวตัดออกนะครับตัวตัดออก
มันเวลาเราไปซื้อสายนะครับเขาจะมาร์กไว้ให้เรานะครับเบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์ 3เบอร์ 4นะครับเขามาร์กไว้ให้เราเลยซึ่งก็มันก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวนี้เขามาร์กไว้เป็นเป็นเบอร์ 3นะครับสีดำเบอร์ 3นะครับตัวนี้นี่ครับเป็นหัวแรงมาร์กไว้ครับ1 2 3สีดำเป็นเบอร์ 3นะครับสีดำเบอร์ 3ครับเพื่อนๆครับพอเรารู้แล้วว่าเบอร์สีดำเป็นเบอร์ 3นะครับเราก็ยกพัดลมขึ้นมานะครับปึ๊บตรงนี้ทีนี้สายอยู่ในนี้นะครับสายในนี้นะครับก็มาดูเส้นเบอร์ 3เบอร์ไหนนะครับเราก็มาดูสวิตช์ตรงนี้นะครับกูนะครับโอ้โหเอาเข้าไปโอเคนะครับนี่ครับเรามาดูสวิตช์ตรงนี้นะครับสวิตช์นี้เบอร์ 3มันจะเป็นสีแดงนะครับเพราะว่าเบอร์ 1มันจะตรงข้ามกับสายไฟบ้านนะครับคือสายนี้นะครับเบอร์ 1 2 3นะครับเบอร์ 1สีดำนะครับเบอร์ 2สีน้ำตาลเบอร์ 3สีแดงนะครับเรารู้แล้วว่าสีแดงคือเบอร์ 3เราก็ตั้งพัดลมขึ้นเหมือนเดิมนะครับพอเราตั้งพัดลมขึ้นมาเหมือนเดิมเราก็จะเจอกับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือสีแดงนะครับเอาสีแดงออกมา1เส้นนะครับก็คือเส้นนี้นะครับนี่คือของเครื่องนะครับแล้วอันนี้คือของมอเตอร์นะครับสีดำเป็นเบอร์ 1นะครับแล้วก็สีดำออกมาโอเคนะครับเสร็จแล้วก็พันครับพันกับปลายพันให้แน่นเลยนะครับพันให้แน่นถ้ามีหัวแรงก็บักกีใส่ให้เรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสาธิตเป็นตัวอย่างนะครับพันเสร็จนะครับเราก็ใช้ท่อหดลูดปื๊ดเข้าไปนะครับทีนี้เราจะมาดูสีเบอร์ 2นะครับเราจะไล่เป็นเบอร์นะครับในเนื้อเราเบอร์สีดำเบอร์ 3เบอร์ 2ก็อยู่ที่สีฟ้านี่ครับมีเบอร์ 2สีฟ้านี่ครับเราดูได้ยังไงครับเขามาร์กไว้ให้เรานะครับนี่ครับรอยมาร์กครับ1ตรงนี้ครับ2นะครับถ้าเรามองดีๆจะเห็นนะครับโอเคสีฟ้าเบอร์ 2นะครับเบอร์ 2เราก็ยกตูดพัดลมขึ้นมาเช่นเดิมนะครับแล้วก็ยกขึ้นมาก็เจอสีน้ำตาลนะครับเราก็คลิกขึ้นมาดูสีน้ำตาลตรงปลายสายนะครับสีน้ำตาลคือนี่ครับจับมาเลยนะครับโอเคเราเจอสีน้ำตาลแล้วนะครับแล้วก็เอาอันนี้เป็นเบอร์สีฟ้านะครับเบอร์ 2นะครับแล้วก็พันดีๆนะครับแล้วก็สอดเข้าไปหลายท่านถามเข้ามานะครับเวลาต่อสายต่อยังไงครับก็ดูตามวิธีนี้เลยครับง่ายมากนะครับเวลาเราไปซื้อมอเตอร์มาเปลี่ยนใหม่ก็ดูสายเดิมนะครับเบอร์เดิมเสร็จแล้วก็พันเข้าไปนะครับพันให้แน่นเลยนะครับถ้าไม่มีหัวแรงนะครับพันเข้าไปพันเสร็จแล้วก็ใช้ตัวลูดเข้าไปนะครับนี่ครับลูดเสร็จโอเคนะครับทีนี้ก็จะเหลือเบอร์ 1เบอร์ 1สีอะไรเราก็เอาสายที่เราซื้อมาดูเบอร์ 1จะอยู่ที่สีเขียวนะครับตัวนี้สีเขียวนะครับเราก็ยกก้นขึ้นมายกก้นพัดลมนะครับเป็นสีดำนะโอเคได้สีดำนะครับสีดำเราก็จับสีดำอยู่นี่นะครับสีดำปลายสายของตัวเก่านะครับแล้วก็มาต่อกับสีเขียวของตัวใหม่นะครับนี่เจอแล้วนะครับโอเคแล้วก็ใส่ท่อหดเข้าไปนี้เราไม่ต้องไปหาก้อนเทปมาพันนะครับเราใส่ท่อหดเอาแล้วก็พันเข้าไปขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามและกดรูปกระดิ่งนะครับทั้ง10,000 กว่าท่านเกือบ 20,000แล้วครับคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับการไว้วางใจช่องเกษตรสารนะครับท่านที่เข้ามาดูใหม่ๆหรือชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวมีคลิปดีๆมีประโยชน์เดี๋ยวนำมาฝากอีกเด้อเหลือเบอร์เดียวนะครับก็คือเบอร์ 1เดี๋ยวก่อนครับเบอร์อะไรวะอ๋อสีขาวนี่เนี่ยสีขาวสีขาวนี้เป็นสายว่างเปล่านะครับสายว่างเปล่าจากเส้นนี้นะครับก็เราไม่ใช้นะครับเราตัดออกไปก่อนนะครับใน
ใช้คินมันจะมีมา5 เส้นนะครับแต่เขาใช้แค่4นะครับอันนี้เราก็ตัดออกไปตามที่เขาทำมาให้เรานั่นเลยครับนี่เราโอเคนะครับตัดออกไปแล้วก็รูดมาให้มันคุมไว้ครับทีนี้เราก็เหลือเส้นเดียวคือสีแดงนะครับสีแดงที่เขากดไว้ให้เรานะครับเป็นเส้นนี้นะครับก็คือสายเข้าไปที่ฟิวแล้วเข้าไปที่แคปนะครับแล้วก็ไปครบวงจรที่แคปนะครับก็เป็นสายสีขาวสายไฟบ้านนะครับสายไฟบ้านก็คือสีขาวสีนี้นะครับมาจากไฟบ้านนะครับตัวนี้นี่สายเส้นนี้นะครับสายไฟบ้านนี้จะเข้ากดลวดคือเข้าไปที่ฟิวเข้าที่แคปนะครับเส้นหนึ่งแล้วก็ต่อสายไฟบ้านเข้าไป1 เส้นนะครับเข้าใจดีนะครับเพื่อนๆถ้าเขาไม่เข้าใจก็ดูซ้ำอีกรอบหนึ่งครับนี่ครับนี่คือสายไฟที่เราได้มาจากร้านพันมอเตอร์นะครับคือเขากดมาให้นะครับว่าเส้นนี้เป็นสายไฟนะครับส่วนมากนะครับร้านพันมอเตอร์จะไม่ใส่ฟิวให้เรานะครับมันเขาต่อตรงมาเลยนะครับมันก็ไม่เป็นไรนะครับในเมื่อเขาต่อตรงมาให้เราก็สามารถที่จะต่อใช้ได้เลยนะครับสิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือเราต้องลนนะครับลนให้มันหดเข้าหาสายไฟเรานะครับจะได้ไม่ลื่นหรือหลุดไปที่อื่นนะครับเพื่อนๆที่หัดซ่อมพัดลมนะครับก็อย่าลืมถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมพัดลมนะครับก็อย่าประมาทนะครับเดี๋ยวจะเป็นอันตรายได้นะครับแล้วก็อย่าลืมใส่รองเท้าแล้วก็มีที่รองพื้นด้วยนะครับอย่าซ่อมโดยที่มีอะไรรองนะครับครับเพื่อนครับเราก็ลองมาวัด C กันดูนะครับ C ของตัวที่เราใช้ตัวเดิมนี้เสื่อมไปแล้วนะครับเราก็ตั้งค่ามาที่ย่าน Wi-Fi นะครับตรงนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับนี่ครับเป็นสัญญาณ Wi-Fi นะครับเราก็หมุนลงมาตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มารีเซ็ตค่าตรงนี้นะครับรีเซ็ตให้มันเป็นสัญญาณตัว N กับตัว F ข้างบนสุดตรงนี้นะครับโอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ลองมาวัดดูนะครับว่า C ค่ามันจะเต็มไหมนะครับสมมุติว่าเราได้ C มาตัวหนึ่งนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับโอเคนะครับเราลองมาวัดดูนะครับว่า C ตัวนี้เต็มไหมนะครับฝั่งไหนก็ได้นะครับ C ตัวนี้ค่าอยู่ที่ 1.13 ไมโครนะครับผมจะซูมเข้ามาให้ดูนี่ครับทีนี้เราเอาค่า C เต็มมาก็คือตัวนี้ผมซื้อมาใหม่ครับตัวละ25 บาทนะครับ1ไมโครนะครับ1.5 ไมโครนะครับดูตรงไหนนะครับนี่ครับ1.5 ไมโครนะครับดูตรงนี้นะครับความผิดพลาด 5% 450 โวลต์นะครับประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วทีนี้เราก็มาดูสเกลนะครับว่า 1.5 ไมโครเต็มไหมนะครับก็ซ้ายขวาก็ได้นะครับวัดปุ๊บ 1.5 พอดีเลยนะครับเป๊ะเลยนะครับสำหรับ C ตัวนี้โอเคนะครับ C ตัวนี้ใช้ได้นะครับเราก็นำมาใช้ได้เลยนะครับครับผมอันนี้สายสีดำที่เราได้มาจากขนลวดตัวนี้นะครับมันเป็นสีดำ2 เส้นเลยนะครับก็หมายความว่าเราจะต่อข้างไหนก็ได้นะครับซ้ายขวาก็ได้นะครับเราก็ต่อเข้าไปเลยนะครับกับแคปตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาต่อกันเลยครับครับเพื่อนครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนกดลวดหรือเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมนะครับตัวนี้เป็นฮาตาริ16 นิ้วนะครับซึ่งผมซ่อมมาประมาณ3 ปีแล้วครับเพิ่งจะมาทำอีกรอบนึงครับก็เปลี่ยนกดลวดใหม่นะครับแล้วก็แกนใหม่ C ใหม่นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกดลวดก็ไปซื้อบันหม้อครับเจ็บปากเลยครับผมเจ็บเข้าไปเจ็บเสร็จแล้วก็กดอันแรกนะครับเบอร์ 1ครับกดไปโอเคนะครับเบอร์ 1ก็หมุนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเย็นสบายนะครับเดี๋ยวตะแกรงเป็นขน ของยี่ห้อหนึ่งนะครับขาเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับตัวนี้นี่ผมก็ยำมาเช่นเดียวกันนะครับก็เอามาขายเป็นมือสองนะครับตัวนี้พอเขาใช้ไปสักพักหนึ่งอาการที่ว่า มันหมุนค่อยนะครับลงก็เลยมาทำการเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่นะครับก็ลองกดเบอร์ 3นะครับ
ครับเบอร์ 3ก็โอเคแรงครับเย็นสบายนะครับตัวนี้ถือว่าก็โอเคครับเปลี่ยนเรียบร้อยก็ใช้ได้นะครับก็สำหรับคลิปดีๆครับนำมาฝากช่องเกษตรอีสานนะครับหรือช่างตัดผมนะครับก็มีพัดลมดีๆมีเคสดีๆนะครับก็จะนำมาฝากเพื่อนๆอีกครับก็อย่าลืมกดติดตามด้านล่างไว้นะครับกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับคลิปหน้ามีคลิปอะไรดีๆเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ